วิถีชีวิตของเขาเนี่ยนอกจากไส้เดือนแล้ว อีกอาชีพหนึ่งของทูนก็คือการหาปลิงครับปลิงที่ว่านี่คือปลิงอะไรครับ ลิงควายครับ ปลิงควายเนี่ยครับมีมูลค่ามากกว่าไส้เดือนถูกไหม ครับ ไส้เดือนโลละ25 บาทแบบสดนะครับ ถ้าปลิงควายเท่าไหร่ครับ โลละ600ครับ สดเหรอครับ ครับ สดโลละ600แล้วถ้าแห้งอะครับ ก็แล้วแต่วิธีการทำครับ เอางี้ไปดูวิธีการหาปลิงก่อน ปลิงควายโลละ600 บาท ครับ นี่ทูนต้องไปไกลขึ้นใช่ไหม ครับ โอ้โหแต่บรรยากาศ เดินทางไกลไหมครับจากบ้าน ประมาณ 30 โล 30 โล ครับ โอ้โหถังนั่นคืออุปกรณ์ในการ ใส่ปิงครับ ใส่ปลิงเนาะอ๋อนี่คือเราต้องมี ครับ อุปกรณ์ป้องกัน ครับ กันเขาดูดเราเนาะ ใส่ถุงเท้า ใส่ถุงมือครับ โอ้สวยจังเลยอ่ะ ภาพสวยมากครับนี่คือธรรมชาติ ครับ แถวบ้าน อั ทูนเนาะ ครับ สกลนคร ทะเลสาบหนองหานจังหวัดสกลนครครับอ๋อนี่คือบริเวณ ครับ ทะเลสาบเนอะ ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาอยู่ตรงไหนอะครับ เดินยิ้มร่ำมวยเลย จะเป็นจุดที่มีควายครับ อ๋อจุดที่ควายเคยมาอยู่ ครับแถวบริเวณนี้เลยครับ เพราะว่าแถวบริเวณนี้จะมีรอยควายลงไปกินหญ้าแถวบริเวณนี้ครับแล้วก็จะขึ้นมาลิงก็จะติดมากับควายครับ ก็จะมาหล่นลงแถวบริเวณนี้นะครับที่มีรอยหญ้า ก็คือพอปลิงเขาอิ่มเขาก็ลงไปในน้ำ ครับ วิธีการหาปิงก็ใช้เท้าครับเท้าควนน้ำไม่ต้องมีเหยื่อนะครับไม่ต้องวิธีของผมก็คือไม่ได้ใช้เหยื่อครับใช้แค่เท้าควนน้ำ คือปลิงเขาไม่มีตานะครับเขาจับความเคลื่อนไหวครับ ถ้าเขารู้สึกว่าตรงนั้นเคลื่อนไหวมีสิ่งมีชีวิตอยู่เขาก็จะมา แล้วเราก็ตักนี้เลยครับ ไหนครับ โอ้ ตัวไม่ค่อยใหญ่ โหนี่คือปลิงควายนะครับ พอตักขึ้นมาได้ก็จะมีกระป๋องใส่ครับมีกระป๋องมีถังปิดถังในถังไว้นี่ครับ ตรงฝาถังก็จะทำเป็น อ๋อ นี่คือ เวลา ภูมิปัญญาในการเก็บเขาเนาะพอเขาลงแล้วเขาขึ้นมาไม่ได้ ใส่ไว้แล้วในถัง เฮ้ย อ๋อ ต้องให้นี่คือเรียกให้เขามา ง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะลงมาแล้วครับ ได้มาแล้วครับตัวใหญ่เลยครับ2 ตัว ใหญ่มากอะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ ตัวใหญ่มาก จะมากับพื้นเลยครับเราต้องใช้สวิงตักให้ติดพื้นดินนะครับ ตัวเบลอ ตัวใหญ่ๆแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นว่ายน้ำเข้ามาครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้โห ทูนเคยจับได้มากสุดคราวละกี่กิโลครับ 5-6 โล 5-6 กิโลกรัม ครับ โอ้โหเขาดูดูนะ ตัวใหญ่มากอะ วันนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้วครับ ก็กลับไปดูวิธีการแปรรูปกันว่าทำยังไง ก็กลับไปดูที่บ้านต่อครับ ท่านผู้การครับ นี่ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมมาก คือเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าปลิงควาย ซึ่งเราเคยรู้มาตลอดว่า เจ้าตัวเนี้ยเป็นอุปสรรคของเรานะเขามาดูดเลือดควายของเรา แล้วก็ดูเหมือนไม่มีประโยชน์เลย แต่วันนี้กลายเป็นว่า มีคนต้องการปลิงควายเพื่อนำไปเป็นยา แล้วมูลค่าค่อนข้างสูง พอเราได้ปลิงควายสดๆมา ส่วนใหญ่เราจะขายแบบแปรรูปถูกไหมครับ ครับ วิธีการแปรรูปมีกี่แบบครับ มีอยู่2 แบบครับ แบบแรกคือ ต้ม ต้ม ทั้งตัวไม่ต้องเอาเครื่องในเอาเลือดเอาเลยครับ ต้มทั้งตัวนี่ตกกิโลละเท่าไหร่ครับ กิโลละ1,000ครับ แล้วถ้าหากอีกแบบหนึ่งคือทำอะไรครับ อีกแบบหนึ่งคืออันนั้นเอาเลือดออก หมายว่าต้องรีดเลือดออกก่อน การรีด แล้วต้อง เลือด ผ่าเครื่องในไหมครับ ก็ไม่ต้องผ่าครับ โอเคแต่รีดเลือดออกก่อน รีดเลือด เอาเลือดออกก่อนน้ำหนักก็จะเหลือน้อยลง ถ้ารีดเลือดออกเนี่ยแล้วไปทำอะไรต่อ ก็ไปตากเลยครับ ตากแห้ง ครับไม่ต้องต้ม โลละเท่าไหร่ครับ โลละ 2,000ครับประมาณ 2,000 โลละ2,000โลละ 2,000นะค ต้ รั อบ งใช้สดกี่ตัวคะถึงจะได้โลแห้งเนะคะ ถ้าเป็นแบบต้มประมาณ 3-4 โลครับ จะได้ปิงแห้งโลนึง ค่ะ แล้วถ้าเกิดแบบรีดเลือดอะครับ ประมาณ 5-6 โลครับ ประมาณ6โล ครับ คนที่รับซื้อจากเราครับ ส่วนใหญ่จะเป็นใครอะครับ อาชีพอะไรอะครับ ก็เป็นพ่อค้าเนี่ยนะครับพ่อค้าคนกลางเขาซื้อ เอาไปทำอะไรครับ ไปทำยาทำสมุนไพรนะครับ ยาสมุนไพรครับ แสดงว่าตัวปริงเนี่ยเขามีคุณค่าทาง
ทางการรักษาบางอย่าง แล้วเขามาซื้อเยอะไหมคะ หมายถึงว่าบ่อยไหมเขาต้องการเยอะไหมคะ ครับก็ซื้ออยู่ตลอด ตลอดเลยอ่า มีเมื่อไหร่คือพร้อมซื้อ ครับ แล้วปลิงควายนี่มีตลอดทั้งปีไหมครับ มีตลอดทั้งปีครับ อ๋อนี่ แต่ว่าจะหาได้เยอะสุดช่วงหน้าฝนครับ อ๋อ คือเขาไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้มีชุกทั้งปีนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยมีเย ค อะ รับ หน่อย ท่านผู้การครับ เมื่อจับปลิงควายได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปทูลต้องแปลรูปครับ และนี่คือขั้นตอนการแปลรูปครับ นี่คือ โอ้โห โอ้ยเยอะมากเลยอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ เย โห อะ โอ้โห โอ้โห กอดติดเลยเหรอ โอ้โห อื้อหือ ยาก โอ้ย ปลิงที่ได้มาก็เอามาใส่ยาสูบนะครับยาสูบหรือยาเส้นเนี่ย โอ้ตัวนั้นเบลเลอร์เลยอ่ะ เอามาใส่เพื่อว่าเป็นการนอกหรือว่าการเฮ็ดให้ปลิงสลบหรือว่าตายเลยนะครับ เอาใส่ยาสูบทิ้งไว้ประมาณ10-20 นาทีครับแล้วปลิงมันก็สินอกกับสิตายไปเองของมัน แสดงว่าเขาที่มีคนบอกว่าถ้าโดนปลิงกัดเนี่ยเอายาสูบวางก็ใช้ได้เหมือนกัน ครับใช่ คือเขาไม่ชอบเนาะ ครับ นี่คือกระบวนการที่จะน็อก พวกยาสูบพวกเมืองนี้ออกไปก่อนครับ ให้ปลิงแบบหมดสตินะครับ นี่คือการล้างน้ำให้สะอาด ผมต้องย้ำว่านี่คืออาชีพนะครับ นี่คืออาชีพสุจริต แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวให้กับทางทูนนะครับ เป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับ นี่คือเราจะก่อไฟเพื่อต้มถูกไหมครับ ต้มปลิง เราก็เริ่มต้มในน้ำเดือดครับ เวลาต้มเขาจะหดตัวไหมครับ ครับหมดครับ หดตัวน้ำหนักก็จะหายไปบางส่วน จะ นะ แข็ ค ง รับ ไปเลยครับ ทูนต้มนานไหมครับ ไม่นานก็ประมาณ10 นาทีครับ อ๋อก็ในทางปฏิบัติคือสุกแล้วล่ะ ครับ ท่านผู้การครับปลิงทะเลก็มีมูลค่าสูงมากนะครับ เป็นอาหารขึ้นชื่ออาหารเหลานะครับ ประมาณ2-3 วันนะครับแห้งสนิท ผมว่าก็ ตรงนี้คือโลละพันละ ครับ โลละ 1,000 บาท นี่คือการแปลรูปวิธีแรก ครับ วิธีที่ 2 คือการแปลรูปโดยการรีดเลือดออก ครับ ลองมาดูด้วยกันนะครับว่าขั้นตอนนี้ทำอย่างไรนะครับ จากปิ่งที่ใส่ยาสูบไว้เมื่อวานนี้ครับวันนี้สิมาเฮ็ดเป็นปิ่งยืดครับเก็บไว้ให้มันนิ่มๆก่อนแล้วค่อยเอามายืดแต่ว่าต้องรีดเอาเลือดข้างในออกรีดให้ตัวปิ่งยืดออก อ๋อนี่เลือดออกมาอย่างนี้เลย อ๋อ ฮะ นี่คือเราก็ค่อยๆรีดออกมา พวก เลือดที่ว่าจริง ๆ ก็เป็นเลือดของสัตว์ที่เขาดูดมา ครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือรีดเสร็จแล้วครับเลือดออกมาแล้วต่อไปก็จะไปตากจนกว่าสิแห้งจากอันนี้คือที่ยังไม่ได้รีดครับ จะเป็นแบบนี้ โอ้ตัวจะยาวขึ้น ครับ ในหมู่บ้านทูนมีคนทำสิ่งนี้กี่คนนะครับทูน ทำเยอะครับ เยอะเลยนะโอ้ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของอุปสงค์อุปทานครับดีมานซัพพลายก็คือว่ามีคนต้องการซื้อครับ มันจึงทำให้ปริงเนี่ยมีราคา ทุนครับตอนทุนเด็กกว่านี้ครับ เล็กกว่านี้10 ขวบเนี่ยมีคนซื้อปริงยัง ช่วงนั้นเยอะครับปิง โอ้แสดงว่าตรงนี้มีมาหลาย10 ปีแล้ว ครับ โอ้มันเป็นโลกที่เราไม่เคยเห็นเลย แสดงว่าตรงนี้มีตลาดอยู่ ครับ มีคนนำปลิงไปแปลรูปเป็นยา ครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายต่างประเทศไหมครับ หรือว่าในประเทศเรา ส่งจีน อ๋อส่งที่ประเทศจีน เพราะเขาเก่งเรื่องการเอาสิ่งเหล่านี้มาแปรรูปเป็นยา ครับ ที่มีประโยชน์เนาะท่านผู้การครับ วันนี้เราจะได้เห็นชัดๆว่า หลังจากแปรรูปแล้วเป็นอย่างไรนะครับทีมงานครับพี่ซุปเชิญหน่อยครับแล้วก็เพื่อความสบายใจขอวางหน้าโต๊ะพี่หน่อยนะครับเพราะว่าให้อยู่ห่างไกลครูนิดนึงนะครับ โอ้ดำเมี่ยมเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันดำขนาดเนี้ยทูน เวลาเราตากเลยจะสีจะดำ สี ไปไหน เขาจะ ครับ เปลี่ยนใช่ไหมครับ เนี่ยตุ๊กตา แต่ดูว่าเป็นสูตรยาเลยนะ ลักษณะดูเป็นสูตรยา พี่หอยขอจับ ทูนครับ แมงป่อง ไม่กินเนาะ ครับ เราไม่กินนะอันนี้กินไม่ได้ไม่เหมือนไส้เดือน ครับ แต่ตัวนี้คือยานะครับ มันตุ๊กตุน นี่คือยาทุนพอจะทราบไหมครับว่าเขาเอาไปทำยาอะไร ยาเกี่ยวกับพวกเลือดนะครับ พวกโรคเลือด อ๋อ พวกเป็นริ่มเลือด พวกเส้นเลือดขอดอะไรก็ โอ้โห ดูเกี่ยวกับ ริ่มเลือดเส้นเลือดขอดก็คือว่าน่าจะมีสารบางอย่างที่ช่วยทำให้เลือดมันไหลคล่องขึ้น ครับ อ๋อนี่เป็นสูตรสมุนไพรเนาะ แข็งเลยอ่ะ ตรงนี้คือโลละ 1,000 ครับ ตรงนี้คือโลละ 2,000 ครับ โอ้โห
โทษนะผมขออนุญาตจับ ก็มีความคล้ายปลาไหลนะ ครับ มีความคล้ายงูนะครับ คล้ายงู นี่น่าจะเป็นแพทย์สูตรโบราณ อาจจะเป็นแพทย์แผนจีนนะครับ ขอบคุณมากครับทีมงานครับขอบคุณมากครับ แข็งเป่งมาก ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยว ผมไม่เคยเห็นสดๆ เห็นจากภาพแล้ว ครับ วันนี้ทูลเขาพาน้องๆมาด้วย ครับ แล้วก็มีการคุยกันกับทูลว่าอ้าวพี่ออกรายการแล้วทำไมผมไม่ได้ออกรายการเขาบอกถ้างั้นผมขอรายการด้วยได้ไหมทูลมาถ้างั้นก็มาออกรายการด้วยกันเข้าใจนะครับ คุณพี่ทูนนี่คุยกับปิงได้ด้วย ครับน้องคุยกับออกรายการ นะ นะครับทูลครับรบกวนที่กลางเวทีครับ ผมไม่เคยเห็นสดๆ เห็นจากภาพแล้ว ครับ วันนี้ทูลเขาพาน้องๆมาด้วย ครับอย่า ปกติเราจะไม่เห็นเขาในน้ำใสแบบนี้นะครับ ครับ เพราะว่าเขาจะอยู่ในน้ำโคลนที่เป็น ครับ น้ำบึงใช่ไหม ครับ จะสีขุ่นๆนะเราก็จะไม่รู้ว่าเขาเลื้อยยังไงเขาอยู่ตรงไหนนะครับพอเราเห็นน้ำใสก็จะเห็นว่าเนี่ยวิธีการเลื้อยของเขาทูลครับ ส่วนที่เขาดูดเราคือส่วนหัวไหม ครับ ส่วนหัวอย่างเช่น ตรงนี้ ตัวนี้นะอ๋อโอเคเห็นดำๆแล้ว ครับ หรือตรงนี้ใช่ไหมฮะ ครับตรงนี้ เขามีปากแล้วเขามีเขี้ยวถูก ครับ ไหม มีเขี้ยว แล้วเขามีเขี้ยวกี่อันครับพอจะนึก 3 อ๋อมี3เหร ครั อบ เขาเป็นแบบนี้ไหม เป็น3เวลากัดแผลจะเป็น3แฉกครับ อ๋อแผลจะเป็น3แฉก ครับ ทูลเวลาเราไปจับปลิงเราน่าจะเคยโดนกัดบ้าง ครับ บ่อยไหม บ่อยครับ ทูลครับเวลาที่เราโดนปลิงดูดเลือดปุ๊บเนี่ยถ้าเราตกใจเรากระชากออกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เลือดเราก็จะออกเยอะแผลก็จะเปิดใหญ่ด้วยครับปากแผลก็จะเปิดใหญ่ ปลิงพวกเนี้ยครับเขาสามารถดูดเลือดได้เยอะขนาดไหนเนี่ย ก็ประมาณ4 เท่าของตัวเขาครับ 4 เท่าของตัว ครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยครับถ้าเขาดูดเลือดเราเขาสามารถอยู่บนตัวเราได้นานขนาดไหนครับ ประมาณเป็น30 นาทีเลยครับ30 นาที จังหวะที่เขากัดเราอะเรารู้ตัวไหมว่าโดนกัดละ บางตัวก็รู้ตัวครับ มันจะเจ็บนิดนึงเหรอ ครับ ถ้าเทียบกับยุงกัดเนี่ยมันรู้สึกเท่ากันไหม เจ็บกว่ายุงครับ เจ็บกว่ายุงนะครับเขาใช้เวลาเร็วไหมในการกัดเรา ไม่เร็วครับ อ๋อคือเรา ครับ ถ้าอย่างจับเนี่ยเขายังไปกัดเราไม่ทัน ครับ ทูลครับ มันจะมีความเชื่อบางอย่าง ซึ่งบางคนบอกว่านี่คือเรื่องจริง บางคนบอกว่าสิ่งนี้คือความเชื่อ ครับ เราจะพิสูจน์กันตรงเนี้ยครับ โดยสิ่งที่เราจะถามเนี่ยจะให้กรรมการร่วมสนุกด้วยท่านกรรมการครับ ลองมาดูว่าสิ่งนี้คือความจริงหรือความเชื่อทีมงานครับมาครับ นี่คือความเชื่อหรือความจริง ถ้าหากว่าเราโดนปลิงดูดเลือด ให้บีบมะนาวใส่ ปลิงจะกลัวน้ำมะนาวแล้วหนีไป นี่คือความจริงหรือความเชื่อ มันก็จะหน้าแสบๆมันจะหามะนาวยังไงไปคนแถวนั้น ว่าไม่จริงอ่ะ ครูว่าไม่จริงนะครับ ค่ะ มะนาวช่วยไม่ได้ โตครับ ไม่จริงครับ โตว่าไม่จริงครับ พี่หอยครับ จริงฮะ อันนี้พี่รู้เลยพี่มั่นใจหรือพี่ตอบสวน ไม่ใช่ตอบสวน ถ้าเมื่อกี้คุณถามผมก่อน ผมจะบอกว่าจริง อ๋อพี่รู้สึกอย่างนั้นเลยว่าต้องมะนาว เพราะผมรู้สึกว่าปลิงน่าจะพอเวลาเราหยดน้ำมะนาวไปแล้วมันได้ดูดเข้าไปในร่างกายมันจะร้องอ้าแล้วมันจะล่วงลงทันทีครับ คือตอนแรกอะพี่ก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ครูกับโตนะ ตอบ ครับ มานะ พอพี่หอยอธิบายปุ๊บอะพี่เชื่อเลย เฮ้ยเห็นไหม พี่เชื่อครูเลย ตักกะคุณดีมาก ผมล้อเล่นพี่ทุนครับพี่ซุปต้องถามตรงนี้ก่อนว่า เราสามารถทดลองได้ไหมว่าเขาดูดเลือดได้หรือเปล่า ครับ ทีมงานผมบอกว่าทูนเนี่ยไม่ได้กลัวการถูกปลิงดูดเลือด ผมเข้าใจถูกไหม ครับ เราพอจะสาธิตตรงนี้ได้ไหมครับ ได้ครับได้ ปกติเวลาทูนทดลองทำยังไงอะ ก็ใช้ปิงจับมือนะครับ ให้มันเกาะอยู่มือ ให้เกาะ ครับ แล้วเลือดทูนจะเสียเลือดเยอะไหม ไม่เยอะครับแค่ให้กัด อ๋อนิดเดียว ครับนิดเดียว ยังไม่ทันดูดเยอะนะ เดี๋ยวเราจะสาธิตนะครับ โดยทูนผู้เชี่ยวชาญ ครับ ตรงนี้ครับจะสาธิตให้เราดูนะครับทีมงานครับพี่ซุปของมะนาวก่อน ทูนลองดูตัวที่ไม่ดุมากนะครับ ดูได้ด้วยเหรอฮะ ก็คือดูตัวเล็กๆ ที่ไม่ค่อยเกลี้ยวกราดครับ ดูปลิงที่นิสัยดีๆหน่อย ทั้งบ้านครับตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการทดลอง ตรงนี้คือวิทยาศาสตร์ แล้วก็ความเสี่ยงที่มีก็คือว่าปลิงเนี่ยจะเกาะไปบนผิวของทูน ครับ นะครับทูนครับ
ย้ำว่าอย่าให้เขาดูดนานนะ เดี๋ยวเลือดมันจะไหลเยอะ ครับ นะครับขอแค่ว่าเนี่ยเขาเริ่มจะดูดเลือดแล้ว เราก็ทดลองทันทีเลย ตรงนี้ครับจะเป็นการทดลอง ถ้าหากว่าเราบีบมะนาวแล้วเขาคายจากการกัดเราได้จริงๆเนี่ยการทดลองนี้ก็ถูกต้อง แสดงว่ามะนาวคือคำตอบของเรื่องนี้ พี่หอยถูกคนเดียว แต่ถ้าไม่ใช่สองท่านก็เป็นผู้ที่ตอบถูกนะครับ ครับ ทุนครับ ครับ เชิญครับโอ้ตัวใหญ่มากอะอย่าเอาตัวใหญ่นะครับทุนเอาตัวเล็กๆก็พอนะครับ ขอเลือกตัวเล็กๆหน่อยครับ เล็กไป นี่คือจับขึ้นไป1 ตัวนะครับ คุณจะวางเขาที่ไหนครับ ไปตรงฝ่ามือเนี่ย ฝ่ามือนะครับ ตอนนี้ปลิงตัวเล็กอยู่ที่ฝ่ามือนะครับ ถ้าเขาเริ่มดูดทุนลองคว่ำมือดูว่าเขาหล่นไหมนะครับ ครับ นี่ผมขอเขาเองนะครับ ให้เขาใช้ตัวเล็กสุดนะครับ เพราะที่เขาบอกทีมงานเขาจะขอใช้ตัวใหญ่นะครับ ผมก็บอกว่าโอเค รู้แล้วว่าทุนใจกล้า แต่เราใจไม่กล้าครับ นี่คือดูดยังครับ ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มจะดูดนะครับ ครับ ส่วนไหนคือส่วนหัวครับ ส่วน อ๋อ นี้ ตรงที่นิ้วนะครับ ตรงที่นิ้วนะครับทูลลงคว่ำมือว่าเขาติดไหมครับ ตอนนี้ติดเลยนะครับ ครับ เราลงบีบมะนาวเลยดีไหมครับ ครับ ทูลอาจจะต้องตะแคงหน่อยครับ จะได้ให้แนวตั้งอย่างเงี้ยครับ ถ้าหล่นก็ได้หล่นในน้ำนะครับ เอาเลยครับ บีบมะนาวครับ โอ้โห ชัดเจนเหลือเกินครับ ล่วงเลย คุณบีบต่อได้นะครับ เดี๋ยวเขาไปดูดที่อื่น มันค่อยๆปล่อยหางแต่เขาไม่ได้ร่วงเนี่ย แสดงว่าความเป็นกรดของมะนาวเนี่ยครับ ชัดเจนมากครับ ผมบอกแล้ว ตรงส่วนที่โดนกัดมีแผลไหมครับ เข้าไหมครับ ยังครับ โอ้ยังไม่เข้านะโชคดีครับ คือเขา ครับ เขาดูดแล้วครับ แล้วก็เตรียมจะขบกัด แต่ว่าทูนนี่พอบีบมะนาวเขาคายเลยครับ จากการทดลองของเรา 1 ครั้งนะครับ พบว่าปลิงไม่ชอบมะนาวครับ ครับ แล้วนี่คือภูมิปัญญาที่ทูนรู้อยู่แล้วป่ะครับ ครับ และในรายการวันนี้มีเพียงท่านเดียวที่ตอบถูก ทุกท่านครับ เขาต้องยืนแล้วล่ะค่ะ ทางบ้านด้วยครับ เขาต้องยืน ขอ แล้ว เสียงปรบมือให้กับผู้ตอบถูกของเรานะครับ คุณเกียรติศักดิ์อุดมนาถครับ ขอบคุณฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะ เพราะว่าทฤษฎีนี้มันก็คือง่ายๆฮะพอ ครับ บีบไปปั๊บพอปริงเขาได้รับรสมะนาวปั๊บเขาจะร้องอ้ามันเปรี้ยวไงฮะ เขาเปรี้ยวปากเขาจังหวะเขามันเลยคายออกมา ครับ อันนี้คือทฤษฎี ทฤษฎีของพี่ ครับ ซึ่งถูกต้องครับพี่ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับทีมงานครับเชิญครับท่านผู้การครับ ตอนที่เขาทดลองกับทีมงานเนี่ยเขาใช้ปลิงตัวใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่เป้งๆเลยอะแต่ว่าเรารู้ว่าทูนเนี่ยใจเขาสุดยอด แต่ใจเราไม่กล้า ท่านผู้การครับ วันนี้เราได้เห็นว่า สัตว์บางชนิดที่เขามีลักษณะรูปร่างกายที่เราไม่คุ้นตาบางคนอาจจะเห็นแล้วไม่ชอบไม่ถูกใจเนี่ยแต่เขามีมูลค่าในตัวเอง แล้วเขาก็เป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวของทูนครับ วันนี้เราได้รู้จักกับทูนทั้ง 3 ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ พี่ทูนครับ ขอบคุณที่มาซูเปอร์100นะครับ ผมชื่นชมพี่ทูนตั้งแต่ทุกคำที่พี่ทูนพูดออกมาเหตุผลก็คือครอบครัว ถามเหตุผลอะไรก็บอกว่าเหนื่อยได้เพื่อครอบครัวเขาจะได้มีความสุข แล้วก็สบายแล้วก็ลูกๆจะได้มีชีวิตที่ดีใช่ไหมครับ ขอชื่นชมในมุมคุณพ่อที่ทุ่มเทนี้ ผมว่าพี่ทูนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆ คนที่เขากำลังสู้อยู่เพื่อครอบครัว เมื่อเราตื่นมาแล้วรู้ว่าเราสู้เพื่อใครเนี่ยมันจะมีพลังบางอย่างทำให้เราออกไป ไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนเราก็ทำได้เพราะครอบครัวครับขอบคุณนะครับ ท่านผู้การครับความฝันที่พาทูนมาซูเปอร์100วันนี้ครับนอกจากต้องการจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไรแล้ว สิ่งที่เป็นความฝันของทูนก็คือ อยากขอทุนการศึกษาเพื่อลูกครับนี่คือความฝันของทูนครับ พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่ทูนและครอบครัวนะครับ วันนี้เรา3คนให้ทานครับ ขอบคุณครับ ทูนครับ ครับ ผู้ใหญ่ King Power ได้ทราบเรื่องราวชีวิตของทูนแล้ว ได้ทราบความมุ่งมั่น ความวิริยะอุตสาหะแล้ว ท่านมีความชื่นชมในทูนมากนะครับ และขอมอบความฝันให้ทูนเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับทูนครับ ในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จ อยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุด อยากพูดกับใครที่สุดครับ อยากพูดกับภรรยาครับ ได้ครับทูนถอดแมสนะพี่สุเป็นระยะให้ แล้วก็
ตูนอยากจะพูดอะไรกับแฟนนะครับ พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับเชิญครับ ขอบคุณกันนะครับ ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ให้กำลังใจ ถึงแม้ว่าบางช่วงเวลาช่วงชีวิตก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลำบากสุดๆส่วนนั้นก็ในช่วงเวลาที่วิกฤตก็คือกันก็อยู่นำคอยให้กำลังใจ ตลอดมาบ่ได้หนีไปใส่ครับก็คอยให้กำลังใจคอยเป็นห่วงครับเมื่อนี้ก็อยากบอกกันว่าถึงแม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาซิบ่เคยได้บอกรักหรือว่าบ่เคยได้พูดในสิ่งที่จัดกันอยากฟังกะให้กันรับรู้ไว้ว่าความรักที่มีให้ตลอดมาก็คือ ในสิ่งที่เฮ็ดไปตลอดที่ทุ่มเทมานั่นแหละครับคือความรักที่มอบให้ครับ โอ้โหเฉียบมากเลย ทูนครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาบอกเล่าเรื่องราวชีวิต เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอให้ทูนมีความสุขกับทุกวันกับครอบครัวที่ทูนรักนะครับนี่คืออีกหนึ่งอัจฉริยะเกินร้อยที่พวกเราภาคภูมิใจจากจังหวัดนครพนมครับทูนครับผมดูเขาจับไส้เดือนจับปลิงเขาจับเหมือนกับเขาจับลูกแมวลูกหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคือ ขับเหมือนขับปลาทั่วไป พวกเรานั่นแหละ อาชีพเขา คิดเยอะ ใช่ เพราะว่าเราไม่คุ้นไงแต่กับทูนเนี่ยคือเรื่องปกติมาก แล้วก็ผมไม่เคยเห็นเรื่องแบบนี้มาก่อนนะไม่เคยรู้ว่ามันมีอะไรแบบนี้มาก่อน แต่พอได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยผมทึ่งนะแล้วผมรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้รักครอบครัวมาก มามา เป็นผู้ชายที่ดีจริง ท่านกรรมการครับ เรามีช่องทางติดต่อเพิ่มเติมกับรายการได้ ครับ นอกจาก Facebook YouTube ล่าสุดก็คือ Line แอดครับ ครับ @SuperRed TV นะครับติดต่อเข้ากันไปแล้วนี่ก็จะเป็นเพื่อนกัน แอด จะมีข้อมูลต่างๆ มากมาย มีคลิปสนุกๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสมัครร่วมรายการก็ช่องทางนี้ได้ด้วยนะครับ นี่โตเป็นเพื่อนเราแล้วใช่ไหม เป็นเพื่อนเราครับ นี่ ๆ นี่ เดี๋ยวมีคลิปล่าสุดด้วยนี่ครับใช่ไห มี ม คลิปล่าสุดก็คลิกเข้าไปได้เลย เป็นไฮไลท์ เรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้ว มาเป็นเพื่อนกันนะครับ @SuperRed TV ครับท่านผู้ชมครับ King Power Online ขอส่งความสุขแบบไม่มีขีดจำกัด กับโปรโมชั่นส่งท้ายปี King Power Celebration 2022 A New Journey Begin with a Smile Live Alive Beyond Boundary 12 Year End Sale 4 ดีลพิเศษพร้อมส่วนลดสูงสุด 70% ให้ช็อปได้ง่ายๆ ไม่ต้องมีไฟล์บิน อยู่บ้านก็สนุกได้กับการช็อป ราคาดิวตี้ฟรีได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 ธันวาคม ที่เว็บไซต์ King Power และ King Power Application พร้อมบริการ Home Delivery จัดส่งฟรีถึงบ้านทั่วประเทศเลยครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ